เราอยู่ที่ร้านดาก้อนบุฟเฟ่นะคะ เป็นร้านเนื้อย่างในตำนานเมนู ทุกอย่างเลย ฮะ ทุกอย่างใช่ไหม เข็ดลาบเลยทีเดียวเพราะจานใหญ่มาก อะไรนะ เบอร์แปดถ้วย3 ถ้วย เพราะว่าน้ำจิ้มมี3 น้ำจิ้ม เด็ดสุดก็จิ้มแจ่ว ทีเด็ดเลยนะ จานใหญ่มาก อันนี้เป็นเสือร้องไห้ วัวมาแล้ว เด็ดเลยนะ อันนี้เป็นลิ้นวัวนะคะ จานใหญ่มาก นุ่มมากกินกับน้ำจิ้มแจ่วฟันขึ้นนะ ลิ้น
หมดก็อันใหญ่แต่ว่าคนที่ชอบกินเนื้อนี่เชิญเลยนะคะดากอนบุฟเฟ่ต์